ยินดีต้อนรับสู่ APT Taipei 2025อันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่ากระดานลีดเดอร์บอร์ดนะครับของ Player of the Tournament คือตอนนี้เนี่ย AB เขาจัดPlayer of the Tournament ที่1เนี่ยจะได้ตั๋วนะครับตั๋ว 350,000 บาทของ APT ปลายปีอันใหญ่นะที่จะจัดที่ไทเปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ 33 นะครับ 160.1 คะแนนนะครับคะแนนนี้มาจากไหนคะแนนก็คือการ participate ในอีเวนต์นะครับจบอีเวนต์หนึ่งถ้า ITM ก็จะได้คะแนนเท่านี้นะครับตามมาตรวัดกันไปถ้าเป็นอีเวนต์ใหญ่ก็คะแนนเยอะหน่อยนะครับถ้าเป็นอีเวนต์เล็กเนี่ยก็จะคะแนนน้อยลงมานะฮะแล้วก็ตอนนี้เราจะไปลง เมนอีเวนต์ไฟล์ A กันครับเล่นตั้งแต่ไฟล์ A เลยจะได้เข้า Day 2แล้วก็ว่าง2วันเนี่ยโอ้ถ้าว่าง2วันเราไปเที่ยวเลยล่ะไปHand of the Day วันนี้นะครับด่าได้เลยทัวร์ลงได้เลยมาเตือนสติกันหน่อยว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะผมพันแบบยิ่งกว่าพันวรการอ่ะบลาย300-600 ใน Main Event Flight 1A นะครับ Cut Off Open 1,300 เรามี Ace Queen of Suit อยู่ที่ Button เราก็ Tree Bet เป็น 4,000 ทีนี้ Small Buy Cold 4 Bet เป็น 10,000 ครับ Cut Off Mob มาที่ผมก็คิดอยู่นานแล้วก็คิดว่า 4 Bet Bluff ของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างคือมันไดนามิกมากทุกคนมันเป็นแบบ Cut Off Button Small Buy ใช่ไหมพวก 4 Bet เขาก็จะมี King Queen Off มี A4 Suit A5 Suit อะไรอย่างเงี้ยมีคู่แจ็คอะไรอย่างเงี้ยเลเซแต่ว่าผมเนี่ยทางนี้อาจจะต้องหมอบหรือว่าอาจจะต้องมิน5 bet เป็นสัก 19,000 20,000 21,000 อะไรก็ว่าไปผมกลับไป all in เลย 57,000 เกือบ100บิ๊กโอ้โหเขา snap call เราก็รู้แล้วว่าตอนนั้นเราโดนแน่แล้ว A ก็ไม่ตกครับรันเป็นแจ็คไฮแจ็ค XXXX ก็ถือว่าเป็นแฮนด์ที่เป็นแฮปเดย์เลยพลาดมากคือพันมากช่วยคอมเมนต์เตือนสติผมทีว่านี่มันเมนอีเวนต์คนมันจะ under 4 bet bluff อะโดยทั่วไปมันไม่ใช่แบบฟิลแบบซูเปอร์ไฮโรลเลอร์ที่แบบเขายังมี4 bet bluff กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมควรจะต้องรู้เรื่องนี้ให้มากๆนะครับแล้วก็จำไว้เป็นบทเรียนว่าการที่เขาบอกแล้วว่าแฮนด์เรามันใหญ่นะส่วนมากก็เป็นเรื่องจริงนี่แหละก็ทัวร์ลงได้ตามสบายเมนอีเวนต์นะครับไฟล์ B เหนื่อยมากครับเพราะว่าไม่มีไพ่เล่นเลยคาร์ดเดทนานมากตอนแรกลงไปประมาณ 15,000 ตอนนี้มี 53,000 ไปประมาณ44บิ๊กบลายก็ลุยกันต่อนะครับหวังว่าจะแบ็คคือแบ็คนี่ยังไม่ ATM นะแต่ว่าก็หวังว่าจะแบ็คได้ครับแล้วก็ไปต่อกันที่ Day 2พรุ่งนี้จะได้ว่าง1 วันไฟล์ B นะครับได้พบกับถุง1 EA ถ้าเล่นเมื่อวานดีๆก็น่าจะแบ็กไปแล้วก็เลยเปลืองไปเลยนี่2บุลเลตนะครับบุลเลต A อันนึงแล้วก็บุลเลตไฟล์ B อีกอันนึงแต่ก็ผ่านไปได้ชิปก็น่ารักนะครับคูณ2มาจาก starting ก็คือประมาณ 80,000 ฮะเอเวอเรจไฟนี้อยู่ที่ 88,000 ก็ต่ำกว่าเอเวอเรจนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าสแต็กโอเคเพราะว่าตอนที่เราไปได้ที่3มาที่อินชอนเนี่ยเราก็เข้าประมาณนี้เข้า 80,000 ไปลุยกันต่อ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไทเปสำหรับครั้งนี้นะครับเป็นการมาไทเปครั้งที่2ของผมนะครับผมครั้งนี้ต้องบอกว่าผมค่อนข้างคาดหวังว่าจะต้องเข้ารอบให้มันลึก เพราะฉะนั้น
ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมครับตอนนี้อยู่ไทเปนะครับเป็นการแข่งขัน APT ไทเป 2025 ครับก็มาถึงเรียบร้อยเตรียมที่จะลงสัก 2-3 อีเวนต์นะครับแต่ว่าอีเวนต์แรกที่จะลงเป็นเมนอีเวนต์ซึ่งใช้เวลาแข่งถ้าเกิดเข้าถึง Final Table เนี่ยใช้เวลา 5 วันนะครับคิดว่าก็เล่นเมนอีเวนต์ไปก่อนเรื่อยๆครับถ้าเกิดตกรอบวันไหนแล้วก็ค่อยดูว่าจะเล่นอะไรต่อครับBack to day 2 นะครับตอนนี้เล่นเมนอีเวนต์ไฟล์4จบไปแล้วนะครับก็เก็บคลิปได้ประมาณ 1,9,500 นะครับผมก็ขึ้นมาประมาณ 2.5 เท่าจากสแต็กเริ่มต้นนะครับแต่เอาจริงรู้สึกว่าโชคดีครับวันนี้ไม่มีอะไรจะเล่นมุกครับเพราะวันนี้รู้สึกว่าเล่นไม่ดีถือว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรครับไปต่อ day 2 พรุ่งนี้นะครับ
เล่นเมนอีเวนต์ครับ วันแรกเพิ่งจบเข้า Day 2 แต่ผมมาดีเซอร์เลทหน่อยแล้วก็เล่นประมาณสัก3-4 เลเวลหลัง แต่ว่าก็รันพอใช้ได้ Starting Stack ที่ 40,000 ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก84,000 Average ก็อยู่ 80,000 ต้นๆ ก็ Above Average นิดนึงครับ คนอื่นก็ที่ดีกว่าเราเยอะๆก็มีนะครับ แต่ผมคิดว่าในสแต็กที่เราเข้าไป Above Average แล้วเราก็เล่นไปตามเกมเล่นไปตามสแต็กที่เรามีอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เข้าถึง Day 3 หรือว่า ITM ก็ต้องลองวัดกันดูเข้า Day 2 แล้วเหลืออีกสักมาได้ Day 2 มาได้ครึ่งทางแล้วชิปตอนนี้โอเคเลยครับ Average อยู่ประมาณ 130,000 ของผมน่าจะประมาณสักเกือบสัก 300,000 นิดๆถ้าไม่ซวยจริงๆนะหรือไม่แบบสติแตกนะก็คงเข้า วันนี้เล่นเมนอีเวนต์นะครับ Day 2 นะฮะ ตอนนี้เหลือ 514 คนมันจะอินเดอร์มันนี่แถว370 สักอย่างฮะ ตอนแรกมั่นใจกว่านี้ ตอนแรกเข้ามา10 100,000 กว่า แล้วก็มีเด้งขึ้นไป180,000 ตอนนี้ลงมาเหลือ 90,000 แล้ว ก็เลยเริ่มเสียวๆแล้วครับ เริ่มเสียวๆแล้ว ก็ฝากให้ผมเอาอินเดอร์บันอัพหน่อยฮะ สักที 2 ทีนะฮะ ตอนแรกจะเก็บที่ไปเยอะ เป้าหมายตอนนี้คือตะกายเข้า Day 3 ก่อน หลังจากสถานการณ์ตอนนี้ขอเข้า Day 3 ก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม ก็เอคิงครับเจอกับควีน10 ซูทนะฮะ ก็จริงๆก็นำนิดเดียวก็เกือบจะฟลิปแล้วครับ ใช่ครับ ก็แพ้ไปนะฮะเขาตก 10 นะครับผมเรียบร้อยฮะบัสเมนอีเวนต์เดย์ 2 นะฮะ เดี๋ยวไปหาอะไรอื่นเล่นต่อครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนไทยคนอื่นๆนะครับ ที่ยังอยู่ในเมนอีเวนต์นี่ยังมีอีกหลายคนนะเป็น 10 นะฮะอีกหลาย10 คนนะครับ ให้เขาเข้าเดย์ 3 นะครับผม Let's see if there's a king in the river. It's a jack. All right, that's going to be a double up with a straight. River card. 开完10就开4。Oh, yes, it's a king. Yeah. Stunned. It's a double up. ออฟเซตเป็นชิปเยอะป่ะคนชิปเยอะเนี่ยไม่รู้เลยครับมันเป็นไอ้คนกรีนอยู่โน่นฮะมันยังมีชิปข้างหลังอยู่เลย All right, everybody. As Lloyd said, we have 4 players all in on 4 different tables. แปลกจัดจ้องไทยเลยงง All right, dealer, let's see the flop, please. The kings are still riding high here, looking to avoid 4s. Let's see the turn. I see queen 3 of hearts for a runner 2 pair. I see ace king for a pair of aces. That is เรียบร้อยตกแล้วเรียบร้อย ยืดเกมแมนเรามีชิปอยู่ 39,000 นะครับ แต่มีน้อยแต่มีนะ335,000 ครับ 50 บิ๊กพรุ่งนี้สบาย ITM นะครับเข้าเมนิเวนเดทีนะครับผม มีชิ้นทั้งหมด 484,000 310,000 ผ่าน Day 2 ละเข้า Day 3 ก็คือ ITM เมื่อกี้บับเบิลอยู่ประมาณสักชั่วโมงน่าจะชั่วโมงหนึ่งได้ ก็คัดมาเหลือ 375 คนที่จะเข้ารอบไปต่อพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้ทุกคนคือมินิมัมแคชแล้วหมายความว่าทุกคนได้รางวัลกันหมดทุกคนแล้วก็ไปสู้กันต่อว่าใครจะได้รางวัลใหญ่ที่สุดซึ่งรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือที่ 1 จะได้ประมาณสัก
19 ล้านเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นะครับมันก็ต้องอดทนนะเพราะว่ากว่าจะเข้าถึงไฟนอลก็5 วันนะครับสำหรับเกมที่มีคนเล่นประมาณ 2,000 กว่าคนก็ต้องใช้เวลา5 วันตอนนี้ผ่านไปแล้ว 2 วันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความหวังนะครับแล้วก็ขอให้มีชิปยังอยู่ยังไม่บัสออกจากทัวร์นาเมนต์มีโอกาสทุกคนครับก็หวังว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปได้ลึกสุดหรืออาจจะได้ถึงแชมป์ครับเมนอีเวนต์ครับวันที่ 3 ITM 375 คนแล้วก็กำลังจะเริ่มเขาสุ่มยังไงไม่รู้ก็ขึ้นน่าจะทั้งโต๊ะขึ้นมาบนฟีเจอร์เทเบิลหมดขอกำลังใจจากคนไทยทุกท่านนะครับมีคนไทยอีกหลายคนที่ผ่านเข้ามา ITM นะครับทุกคนก็คาดหวังว่าจะนำถ้วยกลับไปเมืองไทยให้ได้ครับสู้ตายครับเชียร์กันด้วยนะครับเริ่มต้นมีสักเกือบ500,000ตอนนี้น่าจะขึ้นมาอีกประมาณสัก100,000ก็เล่นไปตามเกมแต่มันก็ดีอ่ะเพราะว่าถึงเวลาพอคนดูทำให้เราสตริกตัวเองมากขึ้นแล้วก็พยายามเล่นให้ถูกต้องแต่บางทีมันสัญชาตญาณอ่ะมันก็อดไม่ได้อ่ะเวลาแบบเหมือนเห็นเชลเห็นอะไรที่แบบไม่น่าจะสตรองมากคู่แข่งนะไม่น่าสตรองมากอะไรเงี้ยเราก็เล่นแฮนด์หรือว่าคอนติเนียเล่นต่อไปเยอะขึ้นหน่อยเยอะกว่าปกติหน่อยครับเมนอีเวนต์ก็ตกที่81ครับได้ที่81ก็แคชประมาณสัก200,000ก็ผมว่าที่เล่นก็โอเคนะเพราะว่าโดนขึ้นฟีเจอร์เทเบิลไป2 รอบอะแล้วฟังจากตอนที่เล่นจากคอมเมนต์จากอะไรก็คือก็ถูกต้องแล้วก็ต้องเล่นแบบนี้ถือว่าเข้ามาในจาก 2,500 กว่าคนแล้วก็ได้ที่80ผมก็ถือว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจแล้วแต่ธรรมดาแหละมันพอเล่นยาวมากๆ 3-4 วันมันก็มีช่วงที่แบบแพ้ฟลิปบ้างอะไรบ้างครับThis is a miracle from the shop one, but very good pay. Yeah, you pay well. Okay. มีคิดเท่าไหร่เลย มีอยู่ 835,000ครับ 2,855,000 ครับ 3,590,000 ครับ 1,700,000 ครับพรุ่งนี้เริ่ม 50,000 30 กว่าวิกสู้ๆครับ เข้าเดียโฟนะครับมีชิปอยู่2 ล้านครับ ค่ะชื่อมะนาวค่ะเมทวีทวีกิจวาทีค่ะก็ลงเมนอีเวนต์วันนี้เดย์3ค่ะแล้วก็แบ็คเข้าเดย์4แล้วค่ะตอนนี้ก็มีชิปประมาณ1.9 ล้านกว่าๆค่ะก็มีช่วงหนึ่งได้ขึ้นฟีเจอร์เทเบิลนะคะก็จริงๆไม่อยากขึ้นเลยเพราะว่าแบบเดี๋ยวกลัวเล่นไม่เป็นตัวเองก็อยากจะเข้าลึกที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะเพราะว่าก็ตั้งใจแบบสตาร์ทดีตั้งใจมาเต็มที่ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดค่ะไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นคนที่เป็นเรียบร้อยครับตกที่18อีกคนนึงมันที่จำมันเมื่อกี้แต่ว่าไพ่ต้องไปแล้วถือ Pocket Queen มีคนโอเพนมาก็แจมไปเขาถือ A Queen แล้วดีใจปอบมา A ตกเลยจบจริงๆก็ตึงเครียดอยู่ไทยมากทุกคนเพราะว่าจัมป์หนึ่งมันเยอะไงพักตอนหลังๆเริ่มเยอะจัมป์หนึ่งเริ่มเป็นแสนแล้วแต่ว่าไม่มีไพ่เล่นนะครับวันนี้มีไพ่มีคิงก็โดนแบบไปเจอ Pocket Queen Pocket Jack จริงๆก็โหเกินคาดแล้วจาก 2,547 คนได้ที่ 18ก็จริงๆเกินคาดมากเดโฟคนไทยจริงๆเข้าเยอะมากตอนแรกเข้า 6-7 คนเลยมั้งแล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่2คนเหลือพี่ขุมกับพี่สอนยังไงก็ต้องฝากเชียร์ด้วยความหวังหมู่บ้าน
ยินดีด้วยใครอ่ะครับวันนี้ก็คือเล่นเมนอีเวนต์นะครับ Day 4ก็ตอนนี้ก็เข้า Final Table แล้วครับชิปน่าจะอยู่อันดับที่ 8 มีอยู่6ล้านกับอีก 50,000 ชิปดีใจครับเพราะว่าตอนที่เข้ามา Day 4วันสุดท้ายนี่ก็คือชิปเราก็อยู่อันดับท้ายๆเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาได้ไกลขนาดนี้เราคงจะไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆเราก็จะพยายามในใจนั้นลึกๆนะคือถึงแม้ชิปมันเหมือนจะไม่มีวางแล้วแต่ว่าจริงๆลึกๆก็คิดว่าเราไม่ได้เล่นมา4วันเพื่อที่จะมายอมเป็นที่15อะไรอย่างเงี้ยครับผม On the flop. Flop comes 8, 9, deuce, 1 diamond. Succumb. He's running diamonds. A queen or a jack to stay alive the turn. He's the king of hearts. Now drawing to a jack and only a jack. 4 outs for Succumb. Reverse. Folks, sixth place finisher of Thailand. It is Succumb. ก็วันนี้เมนอีเวนต์นะครับก็เป็น Final Day Final Table แล้วก็จบไปที่อันดับที่ 6 ก็คือวันนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเราก็อยู่ชิปอันดับ 8 ก็ค่อนข้างชิปน้อยมากมีอยู่20บิ๊กไบแล้วก็ผมก็รอไปเรื่อยๆจนกระทั่งคนที่ชิปน้อยสุดคือผู้เล่นชาวเวียดนามตกรอบไปแล้วก็ผมก็มีจังหวะเหลือ8คนผมได้คู่10ก็ดับเบิลอัพขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่มีจังหวะมากนะก็เลยต้องรอต่อไปแล้วก็จนกระทั่งชิปเหลือน้อยอีกรอบหนึ่งก็มีเอสควีนได้ดับเบิลอัพขึ้นมาตาต่อมาเลยเราเป็นบิ๊กบายเหลืออยู่6คนทางสมอลบายเขาก็โอเพนแจมเราก็คือ ICM Pressure เรามีควีน10ซูทแต่ว่าใจผมก็คิดว่าถ้าเราหมอบไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ที่1อ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าก็คือเลือกแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ว่าจะงัดกับเขาอะไรเงี้ยเผื่อคิดว่าเขาจะมาด้วยไพ่ที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยครับปรากฏว่าเขามีคิง10ซึ่งโดมิเนตเราแต่เราก็เลยแพ้ไป ตอนนี้มาถึงไทเปแล้วครับเพื่อเข้าแข่งขันใน APT ไทเป 2025 นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของปีนี้ที่ได้มีโอกาสมาแข่งขันปีที่แล้วเนี่ยแข่งไปน่าจะสัก2ทัวร์มั้งจำไม่ได้แล้วแต่แข่งน้อยมากแล้วก็ไม่ ITM เลยปีนี้ก็จะมาล้างตาฮะต้อง ITM ให้ได้เอาล่ะมาดูกันว่าปีนี้จะทำสำเร็จไหมทัวร์นี้จะทำสำเร็จไหมทัวร์แรกของปี 2025 จะต้อง ITM ให้ได้ครับ กลับมาแล้วค่ะเนื่องจากว่าฝนนะคะติดภารกิจก็เลยบินกลับไปทำงานฝนบินมาถึงเวลา 6 โมงเช้าเพราะว่าหลังจากเสร็จงานเราก็ลองเช็คงานอย่างอื่นดูก็รู้สึกว่า5วันนี้ยังสามารถจัดการได้อยู่ก็เลยตัดสินใจบินกลับมาใหม่ค่ะ หลังจากกลับไปอยู่บ้านแค่1คืนเท่านั้นนะคะยังไงก็วันนี้เต็มที่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะSuccess in work and employment Success in business ของเรานะเป็น business เราน่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาลัคกี้ดีนะลัคกี้เรียนและสอบเราถือว่าเป็นการมาสอบนะฮะอย่างนี้น่ารักนะเวลาพูดรักเนาะอุ้ยหนูซื้ออันนี้ดีกว่าแชมเปี้ยนนัมเบอร์วันป่ะน่าสนใจมากอ่ะมาแล้วครับตามคำแนะนำของอาจารย์ฝนดูเหมือนมะเขือยาวนะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยฮะสรรพคุณก็คือแชมเปี้ยนนัมเบอร์วันไม่มีอะไรที่ผมต้องการมากไปกว่านี้อีกแล้วมาเที่ยวนี้หวังแชมป์เท่านั้นเทพเจ้ามะเขือยาวของผมจะนำโชคมาให้ครับ
ของฝนเป็นส้มค่ะ เพราะว่าที่หลงซานอ่ะคือเวลาเหมือนเรามาขอพรหรือมาแบบมาบนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าถ้าได้สมหวังก็จะเอาส้มมาให้แล้วพอดีเห็นลูกส้มพอดีเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อน้องส้มมาเขาเขียนว่าแบบส้มโชคดีเด็กหนูก็เลยได้ส้มน่ารัก ที่ activate ยังไงอ่ะอันนี้หมุน3 รอบอ่ะบนนี้3 ที ก็คือแค่เดินเฉยๆอธิษฐานอย่างเงี้ย ใช่ค่ะแล้วก็ อ๋อที่ฝากถือหน่อย อันนี้ละไม่ตรงเลยไม่ได้เลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดูง่าย หมูกรอบมาหมูกรอบมาเรากำลังจะไปสถานที่แข่งขัน เพื่อลงอีเวนต์แรกของทริปนี้ และคว้าถ้วยแรกว่ามันของคนข้างหลัง ทำไมกลับมาแล้วอ่ะ ใช่ค่ะกลับมาแล้วนอนไป1 คืน ต้อง2 บิ๊กบาร์ครับใช่ป่ะถ้ายิงต้อง2 บิ๊กบาร์ ครับ เป็นครั้งแรกที่ลงไปนั่งเล่นโดยไม่รู้ว่ากติกาเป็นยังไงครับ คือเราเล่นกันแต่ no limit hold'em อันนี้กติกาคือ limit hold'em ความต่างก็คือมันไม่สามารถออกอินได้ ไม่สามารถเรสคูณแบบหลายๆ x ได้ มันก็จะลิมิตจาก2 บิ๊กอะค่ะ ถ้าจะรีเลสก็คือได้แค่อีก2 บิ๊กคนถัดไปก็คือได้แค่อีก2 บิ๊กเลยอย่างเงี้ย ก็เลยพังพินาศเลย ตรงกันข้ามกับทุกอย่างที่เคยเล่นมา เรื่องของเรื่องคือสมัครไปโดยยังไม่รู้เลยด้วยว่ากติกามันเป็นยังไง มันชื่อว่า Limit Hold'em ซึ่งมันก็คือตรงกันข้ามกับ No Limit Hold'em จริงๆ เรื่องวิธีการแจกไพ่เปิดไพ่เนี่ยเหมือน No Limit Hold'em แต่การเบสไม่เหมือนก็เพราะมันมีคำว่า Limit นี่แหละนะฮะดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ Pre-flop ไปจนถึง Flop เนี่ยเขาจะให้เบสได้ที่ Min Bet เวลาจะเรสก็เรสได้แค่ Min Race ก็หมายถึงว่าทีละ1 Big Blind ค่อยๆไปทีละสเต็ปแล้วก็ให้ไปอั้นอยู่แค่4 bet ก็คือพอถึง4 bet ปึ้ง bet อีกไม่ได้แล้วต้อง call อย่างเดียวนะฮะเสร็จแล้วพอ turn กับ river เขาจะให้ bet ได้ 2x นะฮะก็คือบังคับไม่ใช่ raise ได้ 2x ก็คือบังคับที่ 2x นะฮะก็คือ2 big buy แล้วก็สามารถ raise ไปเรื่อยๆทีละ 2x เนี่ยไปจบที่4 bet เหมือนกันนะฮะพอมันเป็นกติกาแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันบลัฟยากนะฮะเพราะว่ามันไล่ยังไงก็ไม่ไปแล้วก็โอกาสที่คนจะ call เนี่ยมันง่ายนะฮะเพราะว่ามันโดนบังคับให้ min raise มันก็เลยทำให้กองมันก็เลยใหญ่เร็วยิ่งกองใหญ่ก็ยิ่งไล่ไม่ไป เพราะว่ามันคุ้มที่จะเข้าไปเสี่ยงนะฮะมันก็เลยเป็นเกมที่ผมว่านะผมไม่มีประสบการณ์สำหรับเกมนี้นะแต่เท่าที่เล่นมันเนี่ยก็คือผมว่าเป็นเกมที่อาศัยดวงมากกว่า No Limit Hold'em คือถ้าไพ่เราไม่ดีเราทำอะไรไม่ได้เลยเราไม่รู้จะเอาอะไรไปไล่ให้คนอื่นเขาหมอบเลยนะฮะค่อนข้างยากมากก็ไปไม่ถึงฝันครับ มาถึงที่ไทเปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยถามว่าตื่นเต้นมากไหมตื่นเต้นมากครับแล้วผมก็ยังเป็นสมาชิกใหม่ครับของเทนัสตักทีมสตาร์ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับอันนี้ผมลงซูเปอร์ไฮเปอร์เทอร์โบครับผมเพิ่งบินมาถึงเลยก็
จัดเลยตอนแรกกะว่าจะลงพรุ่งนี้กับเอาซะหน่อยเหมือนแบบมันร้อนวิชารายการแรกครับอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ Table number 6. เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ซูเปอร์ไฮเปอร์เทอร์โบจะเป็นยังไงค่ะ ไฮเปอร์เทอร์โบจริงผมจะบอกว่านี่คือความอดีวี่นี่ครับนี่คือความภาคภูมิใจนั่งโต๊ะเดียวพี่เต้นนี่คือที่สุดแล้ว ไม่อยากถ่ายผมได้ป่ะผมอายตอนนี้หน้าแดงอยู่จะถ่ายเยอะ ไม่รู้ไปเขินใครมาไม่รู้ แดดร้อนแถวเนี้ยใต้ ใช่ แด พี่ ดร้อน แดดมันเผาแล้วพี่เดี๋ยวจะไปกลัวนี่ก็แคบ ที่เข้าเบิร์ดเนี่ยไปเลยมาเนี่ยมาขอว่า เขา ถ่ายชิมเข้ามาเลย ถ่ายทีมเข้ามาเลยครับ ไปเลยครับไปหมดเลย มาเปิดมาไป รีบป่ะ ผมรีบอยู่แล้ว คนรีบส่วนมาก มากเอาสิ ไปท้ายตอนนี้โดนมา2 ดอกแล้ว เอาแล้วครับคือมาอีเวนต์แรกเนี่ยผมบอกเลยว่าตื่นเต้นอยู่คือแต่ละอย่างแต่ละศัพท์อ่ะผมยังงงๆอยู่ใช่ไหมครับก็ปรับตัวนิดนึงคิดว่าเนี่ยวันเนี้ยรู้เรื่องแน่นอนยังไงก็แบบลงวันพรุ่งนี้ไม่น่าพลาดแล้วน่าจะโอเคแล้วพอดีนั่งติดอาไทยแบบดวงไม่จับฉลากมาแบบติดอาไทยเลยครับแล้วก็อาไทยออินก็ออินทั้งคู่ปรากฏว่าชนะน้อง ล้อเล่นนะอาไทยรัก ไปแล้วรู้วิธีได้แชมป์แล้ว เฮ้ย กองเปล่านะครับ โอ้โห เจอพี่เต้นนะกันตะพงศ์แต่เสียดายยังไม่มีแฮนด์ที่ประท้าพี่เต้นเลย ก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าวันนี้รันไม่ค่อยดีโดนแซงตลอด พี่พีทเหรอ โอ้โห อันนี้คือแบบ คือผมมีแพรโอเ n นเอ็นอะผมใหญ่มากแล้วอะที่จะต้องที่จะคอออินเขาได้อะแต่เขามีเอ็ดควีนมั้งใช่เขามีเอ็ดควีนเขาถือทูแพรผมเป็นแพรโอเ n นเอ็นก็ไม่เข้าอะก็หงอย เมื่อกี้เล่นซูเปอร์ไฮเปอร์เทอร์โบครับ เป็นรายการโปรดเลยชอบมากสถานการณ์ก็เข้าไปรอแทนออินอย่างเดียวเลย แล้วก็ออินเมื่อกี้โดนมาครับตกมาได้ครับฝากเชียร์น้องๆเขานี่ผมบอกว่าคนไทยน่าจะเกินครึ่งนะถ้า72เนี่ยพี่เอาลงเลยนะถ้าผมแพ้อ่ะ72อ่ะนั่นไงมีฟันได้โล72ดูไว้นะทุกคนโล72 เมื่อกี้ลงซุปเปอร์ไฮเปอร์เทอร์โบครับก็คือช็อตสแต็กแล้วคือเขาต้องอออินกันหมดแล้วกันก็มีแจ็ค90ครับก็อออินไปก็บิ๊กไบถือ72รับสวยมากแย่ครับไปดีกว่า Around is okay. โอ้ยนำ10โอเคโอ้โหไอพีเอ็มติงจู้ yes ติงจู้啊，ITM，你怎么的？定住，定住。It means hold. If you lean, you say 定住。Oh. 定住。 All right, thank you. Thank you, no problem. มาย้ายตรงนี้ครับมาย้าย
Let's go, let's pump it up. สวัสดีครับผมแชมป์ภูมิใจนะครับหรือที่ในโป๊กเกอร์เขาเรียกกันว่าแชมป์ฟอเรสต์นะครับแข่ง ABT ครั้งแรกที่ไต้หวันนะครับดีใจค่อนข้างมากครับเพราะว่าผมเล่นซูเปอร์ไฮเปอร์เทอร์โบไบอิน 8,000 ไต้หวันครับผมมันเป็นรายการที่เลเวลอัพเร็วมากทุก 5 นาทีครับผมเหตุการณ์เนี่ยผมคุมเอเวอเรสต์สแต็กตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยจนกระทั่งเหลือประมาณ11 คนสุดท้ายเนี่ยมีช็อตพีคอยู่ก็คือผมหมอบ A-Jackเพื่อเข้าไฟนอลเทเบิลแล้วเหลือชิปช็อตมากคือ 50,000 แต่ใบคือ 300,000 ละแล้วก็หลังจากเข้าไฟนอลเทเบิลมาเนี่ยก็ออโต้บิ๊กบายตลอดชนะมาจนกระทั่งกลับมาสู่เกมครับแล้วก็ขานเข้าแชมป์ไปเลยครับผมแบบงงๆเหมือนกัน แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะโฟในแฮนด์ที่จำเป็นค่อนข้างเยอะครับถึงได้แชมป์มาเรื่องของรายการแข่งเนี่ยดีมากเลยครับเงินรางวัลก็สูงครับผมค่อนข้างประทับใจครับแล้วก็ระบบการจัดการค่อนข้างดีครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยก็ถือว่าตื่นเต้นมากแล้วก็จะเล่นต่อๆไปครับชื่อบาสอธินันท์ธนารุ่งโรจน์นะครับผมมาเล่น ABT ครั้งแรกครับเข้า ITM แล้วก็ได้แชมป์มานี่แหละครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับโอ้สนุกมากครับคนเก่งๆมากครับแล้วก็โอ้โหเขาเฟรนลี่กันมากเลยครับตอนที่ผมเข้ารอบชิงคนไทยก็มาเชียร์เยอะแยะเลยครับจะลงคู่ด้วยกันนะครับผมกับรายการ Turbo Double Stack ครับผมซึ่งพี่กวางเป็นแชมป์ก่อนหน้านี้ แต่นี่ผมเป็นแชมป์ใหม่นี่ ใช่วันนี้ต้องมาปกป้องแชมป์ซะหน่อยนะครับผม พี่แม็กครับนี่ลูกพี่ผมถ้าชนะจะของเก่ง ลงทีมอีเวนต์ครับเป็นรายการคู่รายการแรกเลยไม่รู้คิดอะไรกับผมเนี่ยชวนผมลงทีม ใครแบกใคร แบ คะ กคือกูอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหนูจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง สุดยอดผลแบกด้วย ถ้าไม่รวมแชมป์เทนนิสตักก็เป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์ครั้งที่ 1 เลยค่ะ เหมือนกันครับผมก็แชมป์แรกของผมเหมือนกันครับผม มีแชมป์เทนนิสตักวะ แชมป์แรกยังไม่เคยไป อ๋อ เลย ยัง ไม่ค เดี๋ยว ไป ต้องให้เขาชวนแล้วมึง ได้เลย